ข้าวผัดแห้งๆจานหนึ่งทำให้พวกเราอิ่มใจไปตลอดชีวิตบ่ายวันนั้นหลังกลับจากภารกิจพวกเรายังไม่ได้กินข้าวไปถึงโรงครัวมีเหลือแต่ข้าวผัดติดก้นกระบะก็ตักมากินกันแต่มีจานหนึ่งตักวางไว้มีคนจะไปหยิบเสียงบอกว่าของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้มาตักเสียงนั้นสะท้อนเข้าไปในหัวใจทรงเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินจะรับสั่งให้ทำถวายใหม่เท่าไหร่ก็ได้พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้คุณค่าของทุกสิ่งแค่ข้าวผัด1 จานก็ต้องใช้ต้องสิ้นเปลืองพลังงานกระทรวงพลัง